านผู้ชมสามารถที่จะรับชมวิดีโออื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Meng DIY นะครับใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Meng DIY นะครับหรือถ้าท่านใดต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้สามารถสั่งเข้าไปได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ